Comicatory EP 1 Storyboard Mindset สำคัญในการเขียนให้สนุกที่ไม่ใช่แค่การยัดเทคนิคประตูด่านแรกของการเป็นนักเขียนการ์ตูนก็คือ Storyboard เป็นเสมือนพิมพ์เขียวที่ใช้สร้างบ้านคุ้มค่าพอที่จะควักเงินและเสียแรงกายเพื่อเขียนมันไหม Yes หรือ No ตัดสินกันในดาบเดียวนี่แหละหน้ากระดาษสีขาวว่างเปล่าที่แสนจะหนักอึ้งจะวางช่องกี่ช่องดีจะตีกรอบเฉียงไหมเส้นนำสายตาจะวางยังไงตัวละครจะหันหน้าไปทางไหนหลากหลายคำถามมากมายเรามีความรู้มากมายในโลกอินเทอร์เน็ตแต่เราก็ยังคงถูกหลอกหลอนด้วยกระดาษสีขาวที่ว่างเปล่าแผ่นนี้เล่าเรื่องไม่ใช่ทำตัวเป็นเพียงผู้รายงานบทหัวใจสำคัญที่ต้องรู้และ mindset ที่ขาดไม่ได้ในการเขียน storyboard ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดู Comicatory Podcast ใน EP แรกนี้นะครับโอเคก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมพี่โป้งนะครับนามปากกาพี่โป้งโฟโคมาก็เป็นนักเขียนการ์ตูนเนาะเป็นแอดมินเพจแล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิชาการ์ตูนในมหาวิทยาลัยนะครับเอาละก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนนะครับคือตัวผมเนี่ยยอมรับเลยว่าใช้เวลาคิดนานพอสมควรเลยว่า EP แรกของช่องให้ความรู้ด้านการ์ตูนเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องอะไรดีนะก็พอดีนึกย้อนไปว่าตัวเองก็เริ่มต้นอาชีพนักเขียนการ์ตูนเนี่ยก็อยู่ในบทบาทของคนเขียนเรื่องแล้วก็คนวางสตอรี่บอร์ดนะครับก็ทำอยู่หลาย10ปีเลยซึ่งสตอรี่บอร์ดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนประตูด่านแรกของการเริ่มโปรเจกต์การ์ตูนทุกโปรเจกต์แล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอาละมันน่าจะต้องเปิดหัวข้อแรกของช่องนี้ด้วยสตอรี่บอร์ดนั่นแหละมันเหมือนเป็นประตูด่านแรกมันถูกต้องที่สุดแล้วผมคิดว่าคนที่เขียนการ์ตูนมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าสตอรี่บอร์ดมันคืออะไรแต่เรามาทบทวนกันสักนิดก่อนนะว่าความหมายแล้วก็หน้าที่ของสตอรี่บอร์ดเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เลยว่าการทำการ์ตูนมันทำยังไงเนี่ยจะได้รู้ด้วยกันนะครับโอเคสตอรี่บอร์ดนั้นมันก็คือแบบร่างคร่าวๆที่เขียนให้เห็นเลเยอร์ของการวางหน้ากระดาษนะครับว่าจะมีช่องการ์ตูนกี่ช่องมีภาพอะไรบ้างเนื้อหาเป็นอย่างไรก่อนที่จะเอาไปวาดขึ้นมาเป็นต้นฉบับจริงๆนะครับว่าง่ายๆมันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวของการสร้างบ้านนั่นแหละครับพอยต์สำคัญอย่างหนึ่งของ Storyboard เนี่ยก็คือมันเป็นรูปธรรมของการ์ตูนที่มีการเล่าเรื่องแล้วนะมันมีรูปมีตัวอักษรมีอะไรให้เราอ่านและเราจับต้องมันได้แล้วซึ่งมันจะต่างจากตอนที่เราอ่านจากบทนะครับที่ตอนนั้นทุกคนก็อาจจะมีจินตนาการในหัวจากตัวอักษรไปได้คนละแบบนะฉะนั้น Storyboard เนี่ยมันคือจุดที่การตัดสินใจจะเกิดขึ้นแล้วในอุตสาหกรรมการ์ตูนเราจะมีหน้าที่หนึ่งที่เรียกว่ากองบก.นะเขาจะเป็นผู้ตัดสินว่าการ์ตูนเรื่องหนึ่งเนี่ยมันคุ้มค่าพอที่จะควักเงินแล้วก็เสียแรงกายเพื่อจะผลิตมันไหมและคำตอบตรงนั้นเนี่ยมันจะตัดสินจาก Storyboard นี่แหละครับว่า yes หรือ no เท่านั้นตัดสินกันในดาบเดียวเหมือนกับสมุไรนี่แหละถ้าผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็คุณไปเขียนมาใหม่ Storyboard มันเลยเป็นเหมือนกับประตูด่านแรกของนักเขียนการ์ตูนนะครับที่คนอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนทุกคนต้องผ่านด่านนี้ซึ่งถึงจุดนี้ผมคิดว่าแต่ละคนก็คงพอนึกภาพความสำคัญของการเขียน Storyboard ออกแล้วนะโอเคทีนี้ผมเชื่อว่าคนที่เริ่มต้นเขียน Storyboard หรือคนที่เขียน Storyboard เป็นแล้วนึกไปถึงในอดีตเนี่ยเราน่าจะมีประสบการณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นประสบการณ์ร่วมนะก็คือไอ้กระดาษขาวแผ่นนี้ครับเนี่ยมันเป็นกระดาษสีขาวที่ว่างเปล่าซึ่งวางอยู่ตรงโต๊ะตรงหน้าทุกคนนะเรานั่งจ้องมองกระดาษแผ่นนั้นหมุนดินสอไปมาแล้วก็คิดในหัวว่าแม่งเอ้ยกูจะเขียนยังไงดีวะคือมันมีอะไรในหัวเต็มไปหมดเลยครับเราจะวางกี่ช่องดีเราจะตีกรอบเฉียงไหมเส้นนำสายตาจะวางยังไงเราจะใส่รูปอะไรลงไปดีตัวละครจะหันหน้าไปทางไหนเราจะให้ตัวละครพูดอะไรดีเขียนไปแล้วใครจะอ่านว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความคิดมากมายอยู่เต็มหัวครับแต่สุดท้ายสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรามันก็ยังเป็นไอ้กระดาษสีขาวโพลนแผ่นเนี้ยใครที่เคยเจอมาแล้วคงจะรู้นะครับว่ากระดาษสีขาวแผ่นนี้มันช่างแสนจะหนักอึ้งเหลือเกินมันก็แปลกดีนะครับที่ทุกวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันก็มีเทคนิคเกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนเพิ่มมากขึ้นนะอย่างน้อยมันมากกว่าสมัยผมเป็นเด็กอะแหละเรามีกระทั่งเว็บที่ช่วยออกแบบการวางช่องด้วยซ้ำแบบแค่สไลด์ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยแล้วก็กดปุ่ม generate เท่านี้มันก็ออกมาเป็นช่องการ์ตูนแล้วเอากับมันสิแต่สุดท้ายเราก็ยังคงมีปัญหาเดิมๆครับเหมือนคนรุ่นก่อนไม่มีผิดเลยคือเรายังคงถูกหลอกหลอนด้วยกระดาษสีขาวแผ่นนี้ครับแล้วก็สตอรี่บอร์ดของเราก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิมมันก็เลยเป็นประเด็นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้แหละครับว่าหรือสุดท้ายแล้วมันมีสิ่งที่สำคัญกว่าเทคนิค
มันมีอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญในการเขียน storyboard มันคืออะไรกันแน่ mindset ที่เราต้องมีอยู่ในหัวใจสำหรับการเขียน storyboard ที่ไม่ใช่แค่เทคนิคนั้นมันคืออะไรเพื่อจะอธิบายเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะขอเท้าความไปถึงสมัยตอนที่ผมเป็นนักเขียนการ์ตูนใหม่ๆหน่อยนะครับคือตอนนั้นมันก็จะเริ่มมีน้องๆที่เขาอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนเหมือนกันเนี่ยแหละเขาก็มักจะเข้ามาถามผมว่าพี่ครับผมอยากจะเริ่มเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับผมอยากจะเริ่มต้นทำสตอรี่บอร์ดผมจะเขียนสตอรี่บอร์ดยังไงให้สนุกดีครับอ่ะผมเชื่อว่านักเขียนหลายๆคนคงเคยเจอคำถามนี้แหละคืออันนี้ถือว่าผมแซวตัวเองนะแซวตัวเองแล้วกันคือในตอนนั้นก็ต้องยอมรับอะครับว่าผมยังเด็กมากๆแล้วก็อ่อนประสบการณ์มากๆในการให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยจะเคยตอบอะไรที่มันฟังดูคล้ายๆไลฟ์โค้ดอะครับเช่นถ้าอยากจะเขียนการ์ตูนให้สนุกคุณก็ต้องเริ่มจากสนุกในการเขียนการ์ตูนก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือเอาจริงๆจนปัจจุบันนี้ผมก็ยังเห็นด้วยกับคำตอบนี้นะคือนักเขียนมันควรจะแฮปปี้กับสิ่งที่ตัวเองเขียนแล้วงานมันจะออกมาดีถูกต้องใช่ไหมล่ะแต่มันก็ต้องยอมรับกันตามความจริงอะครับว่าสุดท้ายแล้วคำตอบแบบนี้มันไม่ practical นะครับคือมันเอาไปใช้ทำงานจริงไม่ได้เราจะไปบิ้วตัวเองให้สนุกได้ไงก็ในเมื่อเรายังเริ่มต้นอะไรไม่ได้เลยกระดาษมันยังเป็นสีขาวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่ผ่านประสบการณ์ทำงานมาประมาณหนึ่งจนมันตกผลึกแล้วเนี่ยจนวันที่ผมได้มาเป็นอาจารย์แล้วก็มีนักศึกษามาถามผมด้วยคำถามแบบเดียวกันนี่แหละว่าอาจารย์ครับผมอยากจะเขียนสตอรี่บอร์ดให้สนุกผมจะต้องเขียนยังไงดีครับเวลาที่ผมได้ยินคำถามแบบเนี้ยผมมักจะไม่ได้ตอบเขากลับไปทันทีครับแต่ผมมักจะถามเขากลับไปด้วยคำถามว่าแล้วคุณกำลังจะเล่าอะไรล่ะครับคุณกำลังจะเล่าอะไรล่ะครับมันฟังดูเป็นคำถามง่ายๆใช่ไหมแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้90%ของคนที่โดนคำถามเนี้ยก็ตายได้เนี่ยตรงนี้แหละครับคือผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสาเหตุหลักเลยนะที่ทำให้เราเขียนสตอรี่บอร์ดไม่ได้มันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่มีเรื่องในหัวด้วยซ้ำครับโอเคในเบื้องต้นคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าสตอรี่บอร์ดไม่ใช่ขั้นตอนของการเขียนบทนะครับแต่มันเป็นขั้นตอนของการเล่าเรื่องแล้วฉะนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่หวังว่าจะมาซุยหน้างานแล้วก็ปล่อยให้ปากกานำไปก่อนแล้วก็ให้หัวใจตามไปให้เรื่องไหลตามออกมาเนี่ยคือผมบอกเลยว่ายากส่วนมากก็จะตายที่หน้ากระดาษสีขาวนี่แหละครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะมีอีก10%ที่เหลือเนาะที่ตอบได้ว่าฉันอยากจะเล่าอะไรเช่นสมมุตินะผมสมมติว่าเอ่ออ๋ออาจารย์ครับผมรู้แล้วผมอยากจะเล่าเรื่องคนยิงธนูใส่กระต่ายครับอ่าคนยิงธนูใส่กระต่ายโอเคตอนนี้เรามีบทหนึ่งแล้วอย่างน้อยมันก็เป็นฉากหนึ่งที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเวลาที่นักศึกษาเขาตอบมาแบบนี้ครับสิ่งที่ผมมักจะทำกลับไปมันจะยังไม่ใช่การตอบนะผมมักจะถามเขากลับไปว่าโอเคครับแล้วคุณกำลังจะเล่าอะไรล่ะครับนักศึกษาก็จะมีอาการอึกอักนิดหนึ่งว่าผมก็กำลังจะเล่าคนยิงธนูใส่กระต่ายไงครับอาจารย์ ครับแล้วคุณกำลังจะเล่าอะไรล่ะครับครับมันเหมือนผมกวนตีนเขาอะครับซึ่งผมก็กวนตีนอยู่จริงๆแหละคือแต่ไม่ได้กวนตีนเฉยๆนะเพียงแต่ประเด็นของการถามย้ำๆแบบเนี้ยมันทำไปเพื่อให้เขาฉุกคิดว่าคำถามที่ผมถามว่าคุณกำลังจะเล่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เหตุการณ์เท่านั้นแต่มันเป็นความรู้สึกที่คุณมีต่อเหตุการณ์ที่จะเล่านั้นด้วยคือคุณรู้สึกอย่างไรในจุดไหนเป็นพิเศษ เพราะไอความรู้สึกนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะต้องพาคนอ่านไปรู้สึกร่วมด้วยงานของสตอรี่บอร์ดเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือการกำกับหัวใจของผู้อ่านให้มารู้สึกแบบเดียวกับที่ฉันรู้สึกนี่แหละครับเอาล่ะถึงตอนนี้มันมีคำว่ากำกับออกมาแล้วใช่ไหมพอมีคำว่ากำกับออกมาปุ๊บทุกคนก็คงจะนึกภาพอาชีพหนึ่งออกได้ทันทีนะนั่นก็คือผู้กำกับที่เรามักจะมีภาพจำว่าเขาจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวหนึ่งในกองถ่ายนะแล้วก็ตะโกนว่าแอคชั่นแล้วก็ตะโกนว่าคัตอะไรแบบนี้คือแต่หน้าที่ของผู้กำกับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับเขาจะมีหน้าที่ในการพูดคุยกับทีมงานเพื่อให้ทีมงานเห็นภาพแบบเดียวกับที่เขาเห็นในหัวนะว่าเดี๋ยวคุณนางเอกครับเดี๋ยวคุณนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ร้องไห้นะครับแต่ไม่ต้องสึกสะอื้นนะครับเอาร้องไห้เงียบๆแค่พอมีน้ำตาไหลอาบแก้มแบบนี้พอส่วนคุณตากล้องครับเดี๋ยว
คุณถ่ายภาพนางเอกตรงนี้นะครับแต่ไม่ต้องให้เห็นทั้งตัวนะครับผมจะเอาแค่ใบหน้าของเธอแล้วก็น้ำตาไหลพอคุณถ่ายไล่ตามน้ำตาได้ไปเนี่ยแล้วก็ให้มันหยดแหมะลงพื้นเลยนะผมว่าซีนนี้มันจะเศร้าแต่มันจะเศร้าแบบนิ่งๆนึกออกไหมครับคือผู้กำกับเขามีภาพในหัวที่อยากจะให้คนดูหนังเห็นแบบเดียวกับที่เขาเห็นน่ะแล้วก็รู้สึกแบบเดียวกับเขาจึงต้องไปคอยกำกับทีมงานเพื่อจะถ่ายทอดภาพแบบที่ต้องการออกมาซึ่งวิธีการที่ผู้กำกับจะกำกับให้ภาพออกมาได้อย่างที่ต้องการนั้นน่ะก็ทำได้ด้วยการโฟกัสนี่แหละครับคือเจาะจงไปเลยว่าอ่ะในซีนเนี้ยนางเอกร้องไห้นะแต่ฉันไม่เอาร้องไห้ทั้งตัวนะฉันจะให้โฟกัสที่น้ำตาฉันว่าการเห็นน้ำตาไหลแบบนี้ช้าๆอย่างเงี้ยมันบีบคั้นกว่านี่แหละครับคืองานของผู้กำกับคนเขียนบอร์ดก็ทำแบบเดียวกันเลยฉะนั้นถ้าเราเอาวิธีคิดแบบนี้มาใช้กับซีนคนยิงธนูใส่กระต่ายเมื่อกี้นักศึกษาก็จะสามารถแตกสตอรี่บอร์ดออกมาได้อย่างน้อย3แบบแล้วละครับเช่นเขาอาจจะบอกกับผมว่าอ๋ออาจารย์ครับผมรู้แล้วจริงๆซีนนี้ไม่มีอะไรหรอกครับผมไม่ได้อยากให้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษผมจะให้ซีนนี้มันเป็นซีนบอกเล่าเหตุการณ์เฉยๆครับไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยผมแค่ให้ข้อมูลอ๋อถ้างั้นแบบนี้ก็ไม่ยากอะไรเลยครับผมก็แค่ใส่ช่องลงไปแบบไม่ต้องคิดมากไม่เน้นอะไรเป็นพิเศษในทุ่งหญ้าตอนเช้ามีกระต่ายกำลังกินหญ้าอยู่มีคนซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ธนูยิงออกมาแล้วก็กระต่ายก็ถูกยิงเนี่ยจบละคือผมแค่แบ่งช่องให้จำนวนมันพอกับเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าก็พอเพราะว่ามันเป็นแค่ซีนบอกเล่าเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดนักศึกษาคนนั้นบอกกับผมว่าอ๋ออาจารย์ครับผมรู้แล้วที่ผมอยากจะเล่าจริงๆอ่ะมันคือคนยิงธนูใส่กระต่ายผมอยากจะเน้นที่คนนะครับเพราะว่ามันเป็นซีนเปิดตัวพระเอกของผมพระเอกของผมเนี่ยเป็นนักยิงธนูที่แบบเท่มากๆผมอยากให้เขาดูเท่มากๆโอเคชัดเจนอย่างนี้ผมเขียนบอร์ดง่ายเลยครับผมก็แค่ให้พื้นที่ในหน้ากระดาษนี้กับนักธนูเพิ่มขึ้นอาจจะแสดงแอคชั่นของนักธนูโดยละเอียดนะเช่นธนูค่อยๆถูกดึงออกมาวางลงบนคันธนูทันใดนั้นก็ปรากฏเป็นชายร่างกำยำผมสีเงินยวงดวงตาของเขาช่างแม่นมันทันใดนั้นลูกธนูก็ถูกพุ่งออกไปโดนกระต่ายอย่างแม่นยำโอ้โหมันช่างเป็นซีนเปิดตัวละครซีนหนึ่งที่มันแบบดูเท่จริงเลยฉากคนนี้แม่งเจ๋งมากๆซึ่งท่านนักศึกษาบอกกับผมอีกอย่างนึงนะครับว่าอ๋ออาจารย์ครับผมรู้แล้วที่ผมอยากเล่าจริงๆเนี่ยมันคือคนยิงธนูใส่กระต่ายผมอยากเน้นกระต่ายครับเพราะว่ามันจะเป็นซีนโศกนาฏกรรมที่มันเศร้ามากๆคนดูจะต้องสะเทือนอารมณ์กับกระต่ายที่ถูกยิงมากๆโอเคงั้นก็ง่ายเลยครับผมก็แค่ให้พื้นที่กับกระต่ายมากขึ้นหน่อยในตอนเช้าวันหนึ่งขณะที่กระต่ายกำลังกินหญ้ามีเงาดำๆตะคุ่มโผล่เข้ามาเขายิงธนูออกมาแล้วทันใดนั้นกระต่ายก็ถูกยิงลอยคว้างอยู่ในอากาศโอ้มันช่างเป็นโศกนาฏกรรมที่แสนน่าเศร้าจริงๆเจ้าสัตว์โลกตัวนี้เห็นไหมครับจากแค่ประโยคเดียวมันสามารถแตกสตอรี่บอร์ดออกมาได้ต่างกันถึง3แบบ3อารมณ์เลยซึ่งจริงๆแล้วมันทำได้มากกว่านี้อีกนะครับแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเช่นผมอาจจะบอกว่าผมจะเน้นที่ธนูซีนเนี้ยเราจะพาคนดูไล่ติดตามธนูเนี่ยติดตามธนูไปแล้วก็พุ่งเข้าสู่เป้าหมายมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีข้อจำกัดหรอกครับมันขึ้นอยู่กับคุณเห็นมันแค่ไหนคุณรู้สึกกับมันแค่ไหนแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเขียนบอร์ดในระดับเริ่มต้นน่ะมักจะเขียนมันออกมาในแบบที่1ครับคือเอาบททั้งเรื่องแปลงเป็นภาพแล้วก็โยนใส่กรอบแล้วก็เล่าเรื่องไปแบบบอกเหตุการณ์ผ่านๆไปเฉยๆครับคือมันเป็นสตอรี่บอร์ดที่อ่านรู้เรื่องนะครับแต่ความรู้สึกที่ได้หลังอ่านเนี่ยมันมักจะเป็นอะไรที่มันแฟลตไปหมดนะครับคือมันแบนไปหมดเลยมันไม่มีอะไรเหลืออยู่ในความทรงจำเลยผมมักจะมีภาษาเรียกการเขียนบอร์ดลักษณะนี้ครับว่าเขียนแบบผู้รายงานบทนะครับคือเหมือนผู้รายงานข่าวอะครับมีข่าวมาให้อ่านแล้วคุณก็อ่านไปรายงานไปแจ้งให้คนดูทราบแล้วก็จบจากการเลิกมันไม่ได้มีความรู้สึกใดๆหลงเหลืออยู่แต่การ์ตูนมันเป็นของที่คนอ่านเพื่อจะรู้สึกใช่ไหมล่ะครับความเข้าใจที่มันไม่เข้าใจตรงนี้แหละครับมันเลยมักจะเกิดดราม่าในหมู่ของคนทำงานนะเช่นกรณีที่คนเขียนบทกับคนเขียนบอร์ดเป็นคนละคนกันนะคนเขียนบทเขียนบทมาคนเขียนบอร์ดรับไปเขียนเสร็จปุ๊บส่งให้กองบก.ดูแล้วกองบก.ก็บอกว่าผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคนะมันยังไม่ค่อยสนุกเลยช่วยแก้หน่อยได้ไหม
คนเขียนบอร์ดก็เลยบอกว่าอ้าวก็ฉันเขียนตามบทเป๊ะเลยนี่ถ้าคุณอยากให้มันสนุกก็ไปแก้ที่คนเขียนบทสิครับคือมันก็เป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องอะครับส่วนหนึ่งเพียงแต่ผมคิดว่าถ้าเนื้อเรื่องนั้นน่ะมันได้ผ่านการคุยกับทุกฝ่ายแล้วเนี่ยผมว่าความรับผิดชอบตอนนี้มันตกอยู่ที่ผู้ถ่ายทอดซึ่งก็คือคนเขียนบอร์ดแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องมีวิชั่นสำเนียงแล้วก็ลีลาในการที่จะถ่ายทอดตัวอักษรนั้นน่ะออกมาให้เป็นสตอรี่บอร์ดที่อ่านแล้วสนุกอะครับเพราะฉะนั้นนักเขียนบอร์ดที่มีฝีมือนะครับจะต้องเข้าใจว่าเราต้องเป็นคนที่ทำหน้าที่เล่าเรื่องไม่ใช่ทำตัวเป็นเพียงผู้รายงานบทนะครับถึงตรงนี้มันก็จะมีตัวอย่างจากการทำงานจริงนะครับมันก็คือหนังสือเล่มนี้Next Life ให้มันได้อย่างนี้สินะนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนชีวประวัติของนาเน็กครับซึ่งมันเกิดจากการที่ผมได้ไปติดต่อกับนาเน็กนะว่านาเน็กครับผมอยากจะเขียนชีวิตของน้าออกมาเป็นการ์ตูนนะครับเราก็เลยได้มีการนัดสัมภาษณ์แล้วก็นาเน็กเนี่ยได้เล่าเรื่องชีวิตของน้าตั้งแต่สมัยยังเด็กให้ผมฟังซึ่งหลายๆช่วงของชีวิตน้าเนี่ยบางทีมันมาในรูปแบบของประโยคสั้นๆนะอย่างเช่นตอนที่นาเน็กยังเด็กเนี่ยบ้านนาเน็กเขาเป็นฟาร์มไก่ที่ขนาดใหญ่มากแล้วก็รวยมากแล้วพ่อของนาเน็กตอนนั้นเนี่ยก็ดุมากด้วยพ่อของน้าบอกว่าถ้ายูยังอายุไม่ถึง20เนี่ยถือว่าไอยังต้องรับผิดชอบชีวิตยูอยู่นะฉะนั้นชีวิตของยูคือของไอเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นนาเน็กจึงรอคอยที่จะอายุ20เพื่อที่จะได้เป็นอิสระซึ่งเนื้อหาที่เล่ามามันก็มีแค่นี้แหละครับถ้าผมจะเขียนไปตรงๆตามบทที่มันมีเลยเนี่ยมันก็ทำได้นะแต่มันคงจะเป็นพาร์ทเด็กที่เป็นประโยคบอกเล่ามากๆแล้วก็น่าจะจบลงในไม่กี่หน้าผมก็เลยต้องมานั่งคิดอะครับว่าจากเรื่องที่ได้ฟังมาเนี่ยตัวเองรู้สึกอะไรเป็นพิเศษไหมมันก็นึกไปถึงสมัยที่ตัวเองเป็นเด็กๆนะที่เราอยากจะเป็นผู้ใหญ่เร็วๆจะได้มีอิสระจะได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็พอดีว่าในเรื่องที่ฟังมาเนี่ยนาเน็กเขาเป็นฟาร์มไก่ที่เป็นมีไข่อะนะก็เลยเกิดภาพไอเดียในหัวขึ้นมาว่าถ้าเกิดผมเล่านาเน็กวัยเด็กเป็นเหมือนกับไข่ที่รอคอยการฟักเป็นตัวแล้วก็ฟักออกมาในวัย20เนี่ยมันน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ได้ชัดเจนเดียวครับคือความหมายของการต้องคอยฟังพ่อแล้วก็รอคอยมาถึง20ปีเพื่อจะได้เป็นตัวเองเนี่ยแท้จริงมันคือการฟูมฟักตัวเองที่สุดท้ายจะได้เป็นอิสระนี่แหละครับคือผมคิดว่ามันก็ดูเหมาะกับจะเป็นภาพการ์ตูนดีนะครับสื่อในการ์ตูนเนี่ยมันไม่มีขอบเขตจำกัดนะมันก็เลยสามารถสื่อสารอะไรแบบนี้ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญและ mindset ของการเขียน storyboard ให้ออกมาดีได้นั้นมันก็คือการวนกลับมาถามที่ตัวเองนี่แหละครับตัวเองในฐานะผู้เขียนเนี่ยว่าคุณรู้สึกอะไรในเรื่องที่กำลังจะเล่าจากนั้นก็แค่กำกับคนอ่านให้มาเห็นภาพแบบที่เราเห็นนี่แหละครับให้เกิดความรู้สึกแบบเดียวกับเราด้วยการสร้างโฟกัสคุณรู้สึกอะไรเห็นภาพแบบไหนก็โฟกัสตรงนั้นแหละครับให้พื้นที่กับเนื้อหาในจุดนั้นมากๆเพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ให้รายละเอียดอื่นๆเป็นตัวประกอบรายรอบในจุดนี้ยังไม่ต้องคิดมากนะครับกับพวกเทคนิคอย่างเช่นตีกรอบยังไงตีกรอบเฉียงไหมการไล่สายตาไล่ยังไงการวางตำแหน่งสวยๆ composition ของหน้าคู่ตรงไหนคือจุดที่ดึงดูดสายตาให้คนอะไรแบบเนี้ยคือผมไม่ได้บอกว่าทฤษฎีพวกนี้ไม่สำคัญนะครับก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เพียงแต่อยากจะบอกว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยวางมันลงก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สุดท้ายคุณจะสามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆจากการทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแล้วก็อันที่จริงแล้วเนี่ยการ์ตูนของนักเขียนมืออาชีพหลายคนก็ไม่ได้มีสตอรี่บอร์ดที่มันหวือหวาอะไรขนาดนั้นหรอกครับอย่างชินจังเนี่ยเป็นการ์ตูนที่วางสตอรี่บอร์ดมันเรียบง่ายมากแต่ว่าแต่ละช่องนั้นมันมีประเด็นแล้วก็โฟกัสสิ่งที่สื่อสารได้อย่างชัดเจนจนเราเผลอหลุดขำกับมุกที่เขายิงออกมาครับหรือวินแลนด์ซาก้าที่วางช่องด้วยการเรียงดิ่งมาลงมาตรงๆเนี่ยแหละครับหลายๆครั้งเลยแต่มันกลับสื่อสารความงามในเชิงศิลป์ออกมาได้อย่างซับเทิลสง่าและสงบได้เป็นอย่างดีเลยคือนักเขียนสองท่านนี้เขามีความชัดเจนในตัวเองครับว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับเขาไม่ได้ต้องวางสตอรี่บอร์ดอะไรที่มันหวือหวาเลยครับโอเคคนเขียนสตอรี่บอร์ดนั้นน่ะแท้จริงก็คือผู้กำกับแหละครับแล้วเราจะกำกับผู้คนให้รู้สึกได้ยังไงครับถ้าเรายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลยซึ่งบางทีผมคิดว่าสิ่งที่มันขวางกั้นเราไม่ให้รู้สึกได้นั่นน่ะมันก็เป็นอะไรอย่างเช่นพวก
เทคนิคนะความรู้หรือข้อกำหนดทั้งหลายแหล่ที่คอยบอกเราว่าทำแบบนี้แล้วมันจะปังทำแบบนี้แล้วมันจะดูเป็นมืออาชีพทำแบบนี้แล้วมันจะดูอ่อนดอยห้ามทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราหลงทางไปกับพวกเครื่องประดับจนเราลืมแก่นแท้ครับเราเก่งจนลืมความสนุกในเรื่องราวเหลือแต่ความรู้สึกกลัวที่จะเขียนผมคิดว่าเราปล่อยตัวเองให้มันผ่อนคลายลงบ้างนะครับแล้วก็ดำดิ่งลงไปให้เต็มที่กับเรื่องราวที่คุณกำลังจะสร้างสรรค์นั้นเถอะแล้วคุณยังจะสามารถแจกบัตรเชิญเพื่อพาผู้คนมาร่วมสนุกในจักรวาลที่คุณมีอยู่ในหัวได้อย่างยินดียิ่งและก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละครับก็จบไปแล้วละครับสำหรับ EP แรกของ Comic Laboratory โอเคก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ตามฟังจนจบนะครับช่องของเรานี้ถือว่าเป็นช่องที่เกิดใหม่มากๆเบบีมากๆแล้วก็เนื้อหาดิชมากๆด้วยคือมันยังมีความเป็นไปได้อื่นๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่องนี้นะครับฉะนั้นการกดติดตามหรือคอมเมนต์แสดงความเห็นของทุกคนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผมแล้วก็ทีมงานมากๆทั้งยังเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อได้ด้วยนะครับเพราะว่า Comic Laboratory เนี่ยมันเป็นห้องแลบของคนที่สนใจในเรื่องการ์ตูนนะเราอยากจะเป็นพื้นที่ให้คนที่แสวงหาความรู้ในการเป็นนักเขียนการ์ตูนได้เข้ามาวิจัยแล้วก็ศึกษาร่วมกันเพื่อให้ผู้ที่ตามมาทีหลังเนี่ยได้ปีนไหล่ของคนรุ่นก่อนขึ้นไปให้สูงกว่าเดิมก็ขอฝากติดตามใน EP หน้านี้ด้วยนะครับโอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ